แกฮัลโหลสวัสดีครับก็วันนี้มากับเกม World of Warship เหมือนเดิมครับก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเรือวันนี้เราจะมาดูเรือประจันบานนะครับเรือประจันบานระดับเทียร์4ครับเป็นเรือเยอรมันเนาะนะฮะเป็นเรือประจันบานไคเซอร์นะฮะก็คือจริงๆไอเรือประจันบานเนี่ยมีของญี่ปุ่นอยู่หลายลำเหมือนกันนะแต่ว่าเล่นของญี่ปุ่นแล้วรู้สึกไงวะรู้สึกมันมันยังไงเดีย คือมันไม่เข้าแก๊ปไม่เข้ามือนะฮะแล้วก็ลองไปส่องสายวิจัยดูนะแล้วก็จะจะดูว่ามันมีเรือประจันบานของประเทศไหนอีกที่มันน่าเล่นนะฮะซึ่งมันก็มีสหรัฐนะฮะซึ่งผมก็ก็ก็ไปปั้นมาแล้วนะจนได้เซาท์แคโรไลนามาลำหนึ่งแล้วก็โซเวียตอ่ะไม่มีนะฮะแล้วก็มีเยอรมันนี่นะฮะแล้วก็ หมดแล้วนะอังกฤษกับโปแลนด์ไม่มีนะครับหลักๆก็จะมี3ประเทศก็คือมีญี่ปุ่นมีสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีเยอรมันทีเนี้ยไอเรือญี่ปุ่นเนี่ยผมไปจนถึงเทียร์6ฟุโซนะครับฟุโซอยู่ไหนฟุโซอยู่นี่คือจริงๆผมก็อยากปั้นต่อนะอยากเล่นยามาโตะเหมือนกันแต่ว่าเล่นไปแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยใช่ยังไงก็ไม่รู้บวกกับตังค์หมดนะเหลือตังค์แค่2 เอ็มเองจะไปต่อที่นางาโตะ ก็ไม่ไหวนะบวกกับรู้สึกมันไม่ค่อยเข้าแก๊ปไม่ค่อยเข้ามือนะครับก็เลยไปลองสหรัฐก่อนเนี่ยปั้นจนได้เซาท์แคโรไลนาแล้วมันช้ามากเลยเรือสหรัฐเนี่ยโน่นเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยมันวิ่งที่แค่18.0โอ้โหช้าบันไลเลยนะเป็นคือปืนมันก็ดีนะครับแต่ว่าเนี่ยปืน3054คูณ2ปืนมันก็โอเคแต่มันโอ้โหช้านะช้าแบบเรือแม่งช้ามากอ่ะกว่าจะเข้าไปในสนามรบได้นี่บางทีคนอื่นเขายิงกันถล่มทลายตายหากันหมดแล้วนะผมก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่ดีกว่าก็เลยเปลี่ยนใหม่สาระไม่เอาละเยอรมันแม่งเลยนะเจอตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เทียร์ 4แล้วกับเยอรมันนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันแตกต่างไหมแต่สำหรับผมแล้วผมว่ารู้สึกดีกว่าเล่นญี่ปุ่นกับสหรัฐอ่ะคือไม่รู้สิปืนมันเข้าเป้าอ่ะยิงแล้วปืนมันเข้าเป้าอ่ะอีกอย่างคือมันไวนะฮะ ถึงมันจะไวน้อยกว่าญี่ปุ่นก็เถอะแต่ว่ามันก็ไวกว่าสหรัฐอะเนี่ยเออนะเดี๋ยวลองดูแล้วจำนวนปืนมันก็เยอะกว่าด้วยนะเยอะกว่าสหรัฐนิดนึงแต่ไม่รู้สิแล้วแต่คนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นดูเลยครับนี่ผมปิดเสียงเพลงในเกมไว้นะกลัวมันจะดัง General quarters. Let's give them a hard time. บุกทางไหนนี่ล่ะช่วงนี้เจอเรือบรรทุกเครื่องบินเยอะนะฮะแล้วก็แต่ละคนนี่ฝีมือแม่งจัดจ้านทั้งนั้นเลยมันมีเควสไงต้องระวังหน่อย Enemy force detected. โ
อีกอย่างเรือเยอรมันรีโหลดกระสุนไวผมรู้สึกว่ามันไวนะน่าจะสัก20 กว่าวิเองจากปกติเรือถ้าเป็นเรือประจันบานมันจะ30 วิญี่ปุ่น30 วินะแต่ว่ามันเป็นปืน305ไงแต่ของเราปืน280ฟูรุตากะเข้ามาฝั่งนู้นเห็นเราแล้วนะเข้าระยะแล้วฟูรุตากะหยุดไหมไม่หยุดแต่ใช้กระสุนผิดประเภทนะไปใช้กระสุนไฟซะงั้นเข้า1,200เองไม่เป็นไรไม่หยุดฟูรุตากะไม่ยอมหยุดนะโดนยิงนะโดนยิงแล้วไม่ค่อยโดนโหระยะ10 กิโลอะฟูรุตากะได้เรื่องแล้วเนี่ยได้เรื่องแล้วฟูรุตากะลำนี้โป้งเรียบร้อยอ่ะ23,000อะเห็นปะผมว่าปืนเยอรมันแม่งแรงอ่ะไม่รู้ดิ The ship is on fire. โคตรแรงอ่ะอีก10 วิอ่ะจมแน่นอนฟูรุทากะโอ้มันเลี้ยวออกโดนหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะโดนนะมันเลี้ยวออก Torpedoes to starboard. เนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินโรบิโดมาเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บฟูรุทากะลำนี้ก่อนแล้วค่อยกลับที่มันเลี้ยวออกเลยไม่เนี่ยโอ้ยเกือบจมนะเห็นไหมบอกแล้วว่าเจอเรือบรรทุกเครื่องบินโหดๆทั้งนั้นเลยช่วงนี้ฟูรุทากะไม่โดนแล้วครับน่าเสียดายเราต้องหนีแล้ว Slow, sir. หนีก่อนเฮียเรือแม่งก็มีอยู่หลายลำแม่งทำไมต้องมาเล่นกูด้วยวะเนี่ยเดี๋ยวมันมาอีกเนี่ยเหลือ10,000ละไปก่อนปล่อยอะปล่อยเราไม่รีบ Requesting fire support. เมียวกี่ครับเหลืออยู่ 5,000ยิงดีๆได้เนี่ยโอ้ยมีเรือเข้ามาที่ระยะ13ครับระยะทำการเรือประจันบานเลยนะฮะ12 ถึง 14เนี่ยเวลาเล่นเรือชนิดอื่นนี้ต้องระวังนะอย่าเข้าใกล้มากเนี่ยมันซันโวได้นะโอ้โหแล้วมาอย่างนี้แต่ผมยังยิงไม่ถึงนะคือใครเซอร์ผมเนี่ยตอนนี้มันยิงได้แค่ 13.3 นะฮะระยะหวังผลก็ประมาณสัก13ลงไปเพราะฉะนั้นก็ต้องรอฮะเมียวกี่ลำนี้คือถ้าเลือดเยอะกว่านี้เข้าไปบวกแล้วอันนี้เลือดเราก็น้อยนะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้คนอื่นเขายิงไปแต่ทำไมเขายิงไม่โดนกันเลยน่าจะตายแล้วแหละเมียวกี่ตายแล้วครับเราหนีกันนะรอคูลดาวน์ฮิลฮะเดี๋ยวประจันบานมันฮิลเลือดขึ้นมาได้นะถ้าเป็นดาเมจแบบไม่ใช่ดาเมจแบบดักมันจะมีหลอดสีเทาๆตรงเนี้ยให้เราฮิลขึ้นมาได้อยู่นะฮะแต่ถ้าโดนหนักปุ๊บมันจะลดลงไปหมดเลยฮิลขึ้นไม่ขึ้นมาอีกแล้วไอ้ Team สั is ตว์ taking the lead. มาอีกแล้วเอากูอีกแล้วเข้ามาเหรอจะเข้ามาเหรอสอยไม่ตกนะแต่ปล่อยไม่โดนนะเรือเทียต่ำนะเอมันไม่ค่อยโหดนะผมไม่ได้เล่นสายปืนต่อต้านอากาศด้วย19เลยครับฟูรุทากะนี่คือลำที่เรายิงตะกี้นะน่าจะจมแล้วล่ะฮะให้คนอื่นไปเนาะไป
ไม่รีบนี่ครับฮิวมาแล้วนะฮิวมาแล้วเดี๋ยวผมจะฮิวขึ้นนี่สบายเนี่ยหลบออกมาฮิวก่อนนะครับฟื้นเลือดขึ้นมาก่อนค่อยกลับเข้าไปบวกใหม่ได้เล่นเรือประจันบานมันต้องคอยอยู่ในน่านน้ำเปิดนะคอยยิงสตอมเข้าไปอย่างเดียวอะไม่ต้องบูนะครับเพราะถ้าบูเนี่ยโดนเผาแน่นะเจอสายเผานี่เรียบร้อยนะเหมือนเราโดนตะเกียเราโดนต่อด้วยไง Our victory is in sight. เนี่ยเห็นไหมหลอดเทาก็จะขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ฮิวได้อีกรอคูลดาวน์ก่อนคูลดาวน์ฮิว2 นาทีอันนี้อย่าเพิ่งเก๋าอะตามเพื่อนไปก่อนนะเนี่ยแต่ผมรู้สึกมันเล่นเนี่ย 21.6 เนี่ยความเร็วอะดีกว่าสหรัฐเยอะถ้าเป็นสหรัฐตะกี้หนีไม่รอดละตายห่าไปแล้วมาเข้ามาแล้วฮะจะถึงเราหรือเปล่าจะถึงเราหรือเปล่าหรือจะจมก่อนเหมือนจะถึงเราเหมือนจะถึงเราครับถึงหรือเปล่าโอ้จมไปแล้วโอเคเราไปเอาคุมะนี่ว่าไม่น่าจะถึงเราหรือเปล่าคุมะลำนี้โอ้ย850จมแล้วแหละมีโอ้เกมนี้ได้ทีมดีมากครับโอเคเดี๋ยวบูแล้วก็ได้บูแล้วชนะเลย โอเคเกมแรกไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยฮะแต่ได้ยิงเปิดไปแล้วก็โดนหวดเกือบตายโอเคครับมาที่เกมต่อมากันเลยเกมนี้เป็นแบบยึดพื้นที่นะครับก็จะมีพื้นที่ A B C ให้ยึดนะครับก็ยึดได้1ที่แต้มก็จะขึ้นวีละ3ใครถึง1,000ก่อนคนนั้นชนะนะครับหรือจะเล่นแบบเดิมก็ได้ครับจมเรือฝั่งตรงข้ามให้หมดก็ชนะเหมือนกันผมไปทาง C แล้วกันนะแต่ไม่มีเรือพิฆาตนะ Enemy force detected. แต่เห็นเรือมีเรือลาดตระเวน2 ลำ3 ลำ4 ลำมานะผมก็เลยเทมาด้วยแล้วกันเผื่อได้ลูกฟุกโอ้ฝั่งนู้นก็มาเยอะเหมือนกันนะยังยิงไม่ถึงนะ16โอเคเพื่อนกลับแล้วเราก็กลับด้วยนะยิงได้แค่14.6นะครับไกลสุดเพราะฉะนั้นก็น่าจะทิ้ง C แล้วกลับไปเดฟ A กับ B ก่อน
เข้ามาเหมือนจะอ้าวเขาชนกันอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงผมรอปืนก่อนลำไหนดีอันนี้แล้วกันเนาะโอ้2,000ครับก็ถือว่าใช้ได้โอ้คูมะครับคูมะเลือดเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวเล่นคูมะดีกว่าเรียบร้อย11,000 Enemy severely Kuma. damaged. มาโดนไป10,000ขออีกทีคูมะขออีกทีอุ้ยใครเซอร์ลำนี้มันหันป้อมยิงผมแล้วน่าจะจมครับคูมะน่าจะจมแล้วล่ะอุ้ยมันหยุดแม่ใช้ได้โอเคทีได้ครับไม่เป็นไรอีกทีได้โอ้ยชนภูเขาโดนหรือเปล่าอู้แต่ไม่จมฮะเหลือ300ให้ตายเถอะโรบินเหลือ300จะเอาให้ได้ฮะยังไงก็จะเอาให้ได้คูมะลำเนี้ยตรงนี้ยังยิงไม่ได้ฮะติดภูเขาไม่เห็นแล้วคูมะจมไปหรือยังไม่จมนะอุ้ยมีไอ้นี่เข้ามาครับหลบแล้วไม่เอาปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ออกมาให้ยิงเราเก็บไคเซอร์ลำนี้ก่อนดีกว่าครับเข้ามาใกล้ละ All stations, concentrate fire on the target. นี่ไคเซอร์ลำนี้เข้ามา4 โลแบบนี้จมแน่นอนนะมั่นใจเลยอุ้ยยิงติดหินเราจะโดนหรือเปล่าครับเขาคูลดาวน์อยู่แน่นอนเรายิงก่อนเราเหลืออีก7 วิขับผ่าเข้ามาแบบนี้อันตรายนะครับเหลือ700ครับก็น่าจะจมแล้วแหละโอเคคูมะตะกี้ไปไหนแล้ว Our team has taken the lead. โอ้5,000นะครับก็ถือว่าโอเคนะดาเมจใช้ได้อยู่ครับเราไดฟ์ได้หรือเปล่ามันก็ดูไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้นะจะไดฟ์ตรงนี้โอ้โหก็ถือว่าทำดาเมจได้ในระดับหนึ่งครับแต่ว่าฝั่งนี้เรือเราไม่เหลือแล้วนะหนีก่อนแล้วกันคุมะจมยังมาจมไปแล้วเขามีเพื่อนมาแล้วเขาสู้เราแน่ๆหนีก่อน
ไม่ได้นะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า7,000นะขนาดเหลี่ยมไม่ได้ตรงนี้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 ได้ยิงดีๆนี่ได้เรื่องเลยฮะต้องเน้นๆตรงนี้ได้ต้องเน้นๆต้องเน้นๆด้านนี้ว่าไงด้านนี้เรียบร้อยครับ โอเคแล้วต้องเน้นๆนะโอ้แล้วมีเมียวกี่มามีเมียวกี่เข้ามาอีกลำหนึ่งเข้าหรือออกเหมือนเข้าเลยน่าจะเข้าครับรอเอ้ามาอีกแล้วยังไงจมไหมเรียบร้อย2 ลำที่เดิมเลยแต่เมียวกี่เข้ามาผมยิงเมียวกี่ไม่ได้นะอุ้ยมีเทลิวครับลิวเข้ามาใกล้อยู่เหมือนกันแต่ว่าติดภูเขาแล้วเรายิงไม่ได้ผ่านไปก่อนอุ้ยมาอีกแล้วโดนไหมโดนแต่เฉียดโดนกาบอะมันเลยไม่แรงเดี๋ยวเรายิงอีกลูกได้ไม่เป็นไรยังไงปุ้มอุ้ย10,000อะ โอเคจะต่อไปเรื่อยๆผมว่าผมต้องกลับเรือแล้วล่ะกลับเรือหน่อยแล้วกันเมียวกิครับเมียวกิมาฝั่งนี้อันนี้โดนหรือเปล่าอ้าวโดนด้วยนะ1,600เดี๋ยวกลับเรือไปช่วยเพื่อนก่อนนะหันป้อมปืนครับหันป้อมปืนอ้าวโกเบิร์กเราจมซะงั้นเดี๋ยวเมียวกิใจเย็นถอยมาก่อนเทนริวว่าไงลงไหมไม่โดนครับ ช่วยเพื่อนก่อนนะครับข้างหลังยังไม่โดนนะข้างหลังยังโอเคอยู่นี่ฮะฟินิกซ์ลำนี้ฟูลบอร์ดไหมหลบครับฟินิกซ์หลบไปแล้วเอาเทลิวก่อนแล้วกันเนาะเทลิวมีตอร์ปิโดนะเข้าใกล้ไม่ค่อยได้อิจิซึจิก็ใกล้จะจมแล้วนะแต่ผมยิงไม่ถึงไงเดี๋ยวแล่นเรือเข้าไปหาเลยอิจิซึจิเนี่ยอ้าวชนะแล้วโอเคครับก็ประมาณนี้นะแต่เยอรมันเนี่ยแม่นจริงๆนะกระสุนปืนเขาอะโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ